วัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่ม3ของพวกเราค่ะจะมาทำการทดลองเรื่องคลื่นค่ะเป็นการทดลองที่ถ้าทุกคนดูแล้วนะคะจะสามารถเข้าใจเรื่องคลื่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ I remember all the things that we shared and the promise we made just you and I remember ค่ะหลังจากที่เรานำน้ำมาเทใส่ในถาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำกระดาษที่เราตัดไว้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะมาวางให้ทั่วถาด When we were dancing in the rain in that December And I remember when my father thought you were a burglar I remember ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำหลอดค่ะไปดูดน้ำนะคะ เราจะนำมาหยดลงในถาดค่ะสังเกตดีๆนะคะจากการทดลองเราจะเห็นได้ว่าคลื่นเคลื่อนที่เป็นวงกลมเราเรียกว่าคลื่นวงกลมสังเกตที่กระดาษจะไม่เคลื่อนที่ไปตามคลื่นแต่กระดาษจะเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ที่เดิมจากการทดลองเราจะเห็นได้ว่าคลื่นเคลื่อนที่เป็นวงกลมเรียกว่าคลื่นวงกลมจะสังเกตกระดาษจะไม่เคลื่อนที่ไปตามคลื่นแต่กระดาษจะเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ที่เดิมเห็นไหมคะว่าการทดลองของเราไม่ได้ยากอย่างที่คิดสามารถนำไปทดลองเองได้ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ